ทุกคนพยายามตั้งใจนะคะเราเกิดมาเราเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดเราไม่มีอะไรจะดีเท่ามนุษย์นะคะประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืนประเดี๋ยวก็ปีเดี๋ยวชีวิตเราก็ไม่รอนะเกิดมาแล้วต้องสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานเราตายแล้วเราละโลกไปแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้จะเอาไปได้ก็มีบุญกับบาปเราก็ทำบุญทำทานทำแต่ความดีเราละโลกแล้วเราก็เอาเก็บบุญไปได้เกิดทุกชาติทุกภพเราก็จะได้มีสมบัติทำบุญไปทุกชาติทุกภพทำแต่ความดีความไม่ดีอย่าเอา